วันนี้เราอยู่กันที่ตึก One City Center หรือว่าตึก OCC นะครับชั้น61ที่โปรเจกต์อัคระ Sky หนุมานนะครับซึ่งที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็น the world first highest Thai Sky Experience นะครับโดยพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็ครอบคลุมไปถึง3ชั้นของตึก OCC นะครับธีมหลักของที่นี่นะครับก็จะเป็นแนว Immersive Art นะครับเล่าเรื่องเป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับความเป็นไทยนะครับตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนไปถึงอนาคตเลยนะครับซึ่งที่อัคระ Sky หนุมานนะครับทาง Aura Visual System เนี่ยก็ได้ดูแลในเรื่องของระบบเสียงทั้ง3ชั้นเลยนะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็ได้ต่อยอดมาจากลูกค้าเก่าของเรานะครับได้รับความไว้วางใจให้เราได้ดูแลต่อเนื่องมาเลยนะครับก็มาเริ่มกันที่ชั้น58นะครับพอเพื่อนๆเนี่ยเปิดประตูลิฟต์เข้ามานะครับทางเราเนี่ยก็ได้ดูแลในโซนของ Background Music ของชั้น58ทั้งชั้นเลยนะครับเป็นลำโพงซีลิ่งนะครับของ Void เป็นรุ่น Serus 6.1 นะครับซึ่งตัวลำโพงเพดานตัวนี้นะครับก็จะโปรยอยู่ตามทางเดินนะครับทั่วชั้น58เลยนะครับต่อมานะครับในชั้น58นะครับก็จะมีโซนนะครับที่เรียกว่าสยามโซไซตี้นะครับซึ่งโซนนี้เนี่ยมูดแอนโทนของโซนนี้นะครับก็จะมีความไทยเดิมมีความตกแต่งแบบจิตรกรรมฝาผนังนะครับแต่ก็แฝงไปด้วยความโมเดิร์นอยู่นะครับจะเป็นแจ๊สบาร์เป็น Afternoon Tea นะครับซึ่งเราได้ติดตั้งลำโพงรุ่น Air 8ครับทั้งหมด4ตัวแล้วก็มี Subwoofer Venue 112นะครับซึ่งในช่วงตอนกลางคืนนะครับที่โซนนี้เนี่ยก็จะมีการเหมือนเป็นแจมเซสชั่นกันด้วยนะครับทั้งมีแบบเครื่องดนตรีไทยที่เป็นระนาดแล้วก็มีเปียโนด้วยนะครับรวมถึง DJ Performance เล่นกันสดๆด้วยนะครับในโซนถัดไปนะครับก็จะเป็นโซน Immersive Art นะครับหรือที่เราอีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกกันว่า Bangkok Reflection นะครับก็จะครอบคลุมชั้น58จนถึงชั้น59เลยนะครับซึ่งในโซน Bangkok Reflection นะครับก็จะเป็นกระจกนะครับเล่นกับเรื่องของการสะท้อนแล้วก็ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือเราเนี่ยได้เห็นวิวกรุงเทพนะครับเป็นแบบว่าวิวพาโนรามาแล้วก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับในโซนนี้นะครับเราก็ได้ติดลำโพงเป็น Void Serus 6.1 อีกเช่นเคยนะครับเป็น Background Music นะครับทั้งนี้นะครับตัวสีลำโพงของตัว Void Serus ของเราเนี่ยเราก็ได้ทำเนี่ยให้ใกล้เคียงกับในแต่ละโซนเลยนะครับเพื่อให้กลมกลืนไปกับงานตกแต่งงานเดคอเรทภายในของโซน Bangkok Reflection นะครับเพิ่มเติมนะครับในชั้น58เนี่ยเราก็มีโซนที่เรียกว่า Virtual Sky Lantern ด้วยนะครับซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโคมลอยเหมือนโซนฝั่งภาคเหนือนะครับมาต่อกันที่ชั้น59นะครับจะมีโซนที่เรียกว่า Virtual ลอยกระทงนะครับก็ในโซนนี้เนี่ยเขาก็จะจำลองประเพณีของคนไทยนะครับก็คือประเพณีลอยกระทงนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถวาดกระทงของตัวเองนะครับเป็นกระทงจำลองนะครับพอเราวาดเสร็จเนี่ยจะมีพี่ทีมงานนะครับเขาสแกนตัวกระทงของเรานะครับให้กระทงของเราเนี่ยเหมือนลอยอยู่ในน้ำจริงๆเลยนะครับซึ่งมันก็ลอยอยู่ในห้องนั้นเลยมาถึงโซนสุดท้ายของชั้น58นะครับก็คือโซนบ้านหนุมานนั่นเองนะครับโซนนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้งลำโพง Void Cyclone 55นะครับจำนวน4ตัวนะครับจะเป็น Background Music อีกเช่นเคยนะครับในโซนนี้นะครับที่เราต้องเลือกรุ่น Cyclone 55เนี่ยก็เนื่องมาจากโซนนี้เนี่ยเป็นโซนเทเลสนะครับเป็นโซน outdoor นะครับเราก็ต้องใช้ลำโพงรุ่นไซโคนนะครับเนื่องจากว่าตัวไซโคนเนี่ยเป็นรุ่นกันน้ำกันแดดของเรานะครับ IP55 นะครับมาถึงโซนไฮไลท์ของเราแล้วนะครับเราอยู่กันที่ชั้น61นะครับของอัคระสกายหนุมานนะครับในโซนนี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับข้างหลังผมตัวไฮไลท์หลักเลยก็จะเป็นตัวสคัปเจอร์ที่เป็นหนุมานนะครับซึ่งในโซนนี้นะครับพอเพื่อนๆเดินออกมาจากลิฟต์เนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอ Void Air Motion นะครับของเราติดตั้งอยู่จำนวน2ตัวนะครับรวมถึงไซโคนเบสด้วยนะครับตัว Air Motion ตัวนี้นะครับพิเศษมากๆนะครับเราได้คัสตอมสีเนี่ยให้เป็นเหมือนเป็นสีคอปเปอร์นะครับกลมกลืนกับงานตกแต่งในโซนที่เป็นทูเนลตอนที่เพื่อนๆเดินออกมาจากหน้าลิฟต์นะครับไปกันที่โซนต่อไปกันเลยนะครับพอเพื่อนๆเนี่ยเดินผ่านปากหนุมานออกมานะครับก็จะเจอตัวลำโพง Air 10 สีขาวของเรานะครับติดตั้งอยู่นะครับตัวของลำโพง Air 10 นะครับก็จะครอบคลุมมาถึงฝั่งที่เป็นฝั่ง outdoor ทั้งหมดของตัวลูปท็อปชั้น61ตรงนี้นะครับจะมี Subwoofer เป็นรุ่น Stasis XV2 2 ตัวด้วยนะครับรวมถึงปีก2ฝั่งของเรานะครับก็จะมีลำโพงดีเลย์รุ่นไซโคน10ด้วยนะครับซึ่งตัวรุ่นนี้เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นรุ่นกันน้ำ IP55 อีกเช่นเคยนะครับเรายังมีตัวลำโพงมอนิเตอร์ของ DJ ด้วยนะครับก็จะเป็นรุ่น Air 8นะครับซึ่งตัวนี้ก็พิเศษเหมือนกันเราก็คัสตอมสีเป็นสีคอปเปอร์เหมือนกับตัว Air Motion เลยนะครับโซนสุดท้ายของเรานะครับก็คือพอเพื่อนๆเนี่ยเดินทะลุไปด้านหลังอีกนิดเดียวนะครับก็จะเจอกับโซนSky Thai Night Market นะครับในโซนสุดท้ายนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้งเป็นรุ่นไซโคน55นะครับก็ครอบคลุมเป็นตัวแบ็กกราวด์จนถึงโฟกัสมิวสิกตัวไซโคน55เนี่ยก็จะเหมือนตัวบ้าหนุมานเลยนะครับก็จะเป็นรุ่นกันน้ำ IP55 อีกเช่นเคยครับมาต่อกันที่ตัวแบ็กโบนซิสเต็มของอัคระสกายหนุมานกันบ้างนะครับก็แบ็กโบนซิสเต็มของเรานะครับแอมพลิฟายเนี่ยเราก็เลือกใช้เป็นของ
Void นะครับเป็นรุ่น Bias อีกเช่นเคยนะครับ Processing ของเสียงของเรานะครับก็จะเป็น Allenตัว AHM อีกเช่นกันนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับตัวโปรเจกต์นี้ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีหลายโซนหลายชั้นมากๆเลยนะครับเพื่อความง่ายของทีมงานที่โอเปเรตอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเราก็ได้ติดตั้งเป็นตัว CC7 นะครับให้ทางทีมงานเนี่ยได้คอนโทรลเพิ่มลดความดังของเสียงหรือว่าแบ่งโซนได้ตามอิสระเลยนะครับรวมถึงเราเนี่ยได้มีตัว iPad นะครับเป็น Wireless Control เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของที่นะครับแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยก็สามารถเดินไปในแต่ละจุดแล้วก็คอนโทรล adjust ความดังเสียงได้เลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นซิสเต็มทั้งหมดนะครับที่เราได้ดูแลให้กับทางอัคระสกายหนุมานนะครับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านไปผ่านมาแถว BTS เพลินจิตนะครับก็แวะเวียนกันมาได้นะครับตั้งแต่11 โมงเป็นต้นไปนะครับโดยอาหารเครื่องดื่มของที่นี่นะครับก็จะเน้นความเป็นไทยเป็นหลักนะครับจะเป็นอาหารไทยมีขนมไทยด้วยนะครับยังมีเครื่องดื่มพิเศษมากมายที่นะครับก็จะเป็นสไตล์ไทยฟิวชั่นนะครับโปรเจกต์หน้านะครับจะไปที่ไหนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ